ดึงความเป็นคีเอทครับกรอบที่เป็นแกลเลอรี่เนี่ยเข้ามาแล้วก็ตีโจทย์ว่าแกลเลอรี่เนี่ยคือกรอบแต่พอเอากรอบไปไหนการมันรวมกันเนี่ยครับมันเหมือนพิกเซลพอพิกเซลเนี่ยก็คือการอยู่ร่วมกันทั่วไปนะครับก็เลยตีโจทย์เนี่ยเป็นพวกภาษาในตัวของการเนเจอร์บอร์ดเนี่ยครับเกิดจากการดีไซน์ที่เป็นพิกเซลต่อกันชีวิตคนเราแต่ละคนเนี่ยมันมีไร้สายเหมือนกันมันก็เลยไม่ได้อยู่ในพิกเซลที่มีมูฟเองมาแต่ละคนก็มีความเป็นอยู่ชีวิตที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดึงความเป็นของคุณพ่อเข้ามาสไตล์ของคุณพ่อเนี่ยคือความรู้สึกของการใช้ชีวิตของคนเองนะครับสีทองเนี่ยความหรูหราที่เหมาะกับเอเชียแพงสุดอันนี้ตรงสตรีมากครับแต่ว่าเราเรื่องเส้นสายแล้วที่จะว่าเส้นที่เป็นพิกเซลเนี่ยมันจะเห็นแต่ว่าผมนะดึงคาแรคเตอร์ความเป็นเอเชียมาเส้นโครงเนี่ยบอกว่าถึงพวกอาร์ตเนี่ยเข้าไปช่วยเพราะว่ามองว่าสไตล์เอเชียเนี่ยเป็นการอยู่ร่วมกันของให้ทั้งภาคอาศัยโค้งทำงานร่วมกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็การให้ผลเนี่ยถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีความสุขแล้วก็อย่างพวกมูฟเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกตัวที่นั่งเนี่ยครับแรงบันดาลใจอย่างคือพื้นที่ตรงนี้ใกล้ๆกับโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็บริบทตรงนี้มันคือลุ่มน้ำเจ้าพระยาเลยผมมองว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมของการค้าความเจริญนะครับคือกรุงเทพมันก็คือความเจริญอยู่แล้วแล้วก็ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยพื้นที่ของนี้มันก็คือส่วนนะครับเป็นคือความเจริญแล้วก็มีมูฟเมนต์ของมันนะครับก็ดีไซน์ตรงนี้ก็เลยออกมาเป็นภาพรวม